สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเลนนี่นะฮะตอนนี้สภาพอากาศเลนนี่บ้างยังไงบ้างฮะ What the fuck เมื่อ5 นาทีที่แล้วเป็นยังไงฮะเลนนี่ มันยังมองเห็นหมู่บ้านด้านล่างอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มันเคยเป็นนะฮะตรงนั้นนะฮะแล้วอะไรครับณตอนนี้ระยะทำการมองเห็นได้แค่นี้แล้วครับมองไม่เห็นยอดด้วยกูจะไปยังไงครับสำหรับน้องชิไอ้เฮ่ในการพาผมมาเทรคกิ้งครั้งแรกไหนช่วยกล่าวอะไรกับน้องชีหน่อยฮะเชียร์จริงๆเชียร์จริงๆเชียร์จริงๆขอบคุณมากค่ะ